กระแสของใช้คำว่าไทยเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ฟีลรู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะพอเวลาที่เราได้ไปเจออินเตอร์แฟนหรือว่าแฟนต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยที่มีเอนเตอร์เทนเมนต์มันไม่ได้ผลิตเพื่อคนไทยดูอย่างเดียวมันไปทั่วโลกเลยค่ะซีรีส์ไทยมีผลต่อการรับชมของต่างประเทศมากๆใช่ค่ะแล้วก็มันไม่ได้แค่รับชมเพื่อความบันเทิงมันรวมไปถึงสถานที่ในประเทศไทยแล้วก็พวกแฟชั่นต่างๆเงี้ยค่ะมันก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากค่ะครับไทยเห็นในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นเหมือนนะครับไฟนะครับที่จุดประกายให้ตอนนี้นะครับเป็นแรงกระเพื่อมนะครับไปนับหลายภาคส่วนอย่างมากคือไม่ได้อยู่แค่ความบันเทิงแล้วนะครับแต่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่นับเป็นเหมือนคือหน้าต่างที่เป็นแรงกระเพื่อมนับให้คนอื่นเปิดรับเมืองไทยเราได้มากขึ้นครับMission to the Moon. Continue with your mission. สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission to the Moon Podcast ซีรีส์พิเศษนะครับนี่คือซีรีส์ที่เราทำร่วมกับกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศหรือ DITP ในแคมเปญ Think Thailand Mission to the World พาสินค้าไทยไปตลาดโลกนะครับตลอด5ตอนของซีรีส์นี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับผู้ประกอบการไทยที่กำลังพาสินค้าและบริการไปสู่ตลาดโลกกันครับสำหรับวันนี้นะครับคงปฏิเสธไม่ได้เลยว่าซีรีส์ไทยดาราไทยและวัฒนธรรมไทยเนี่ยกำลังเดินเข้าไปสู่กระแสหลักของโลกนะครับไม่ใช่แค่ในฐานะสินค้าส่งออกนะครับแต่คือฐานะสิ่งที่คนทั่วโลกอยากจะบริโภคนะครับอยากจะติดตามอยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับแต่คำถามที่น่าสนใจกว่านั้นก็คือว่าเราจะทำยังไงให้สิ่งนี้เป็นมากกว่ากระแสและกลายเป็นอุตสาหกรรมที่ยั่งยืนจริงๆนะครับวันนี้เนี่ยผมได้รับเกียรติจาก2ท่านนะครับที่จะมาชวนคุย2มุมมองแต่ภาพเดียวกันนะครับแขกรับเชิญท่านแรกของเราในวันนี้นะครับเธอคือหนึ่งในนักแสดงหญิงไทยที่ทรงอิทธิพลที่สุดของยุคนี้นะครับจากการเป็นนักแสดงนำซีรีส์ Girl Love ที่สร้างปรากฏการณ์ฟรีนเบกกี้จนมีแฟนคลับเหนียวแน่นไปหลายประเทศทั่วโลกไปจนถึงการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในฐานะนักแสดงหญิงชาวไทยคนแรกที่ได้ไปร่วมเดินพรมแดงในงานระดับโลกอย่างเมดกาลาครับขอต้อนรับคุณฟรีน โซโรชา จันกิมหะครับและอีกหนึ่งคนนะครับท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดระหว่างประเทศและเจ้าของเพจไอ้จงนะครับหลายท่านอาจจะติดตามเพจไอ้จงอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะครับอาจารย์ดร.ภากร กัจฉลีครับสวัสดีคุณฟรีนนะครับสวัสดีคุณปอนะครับสวัสดีอาจารย์ปอนะครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ให้เกียรติกับรายการของเรานะครับอาจจะขออนุญาตเริ่มคำถามในวันนี้เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ในภาพในเชิงธุรกิจนิดนึงนะครับอาจจะถามอาจารย์ก่อนว่าถ้าเราพูดถึงกระแส K-Wave ของเกาหลีเมื่อสัก10-20 ปีที่แล้วเนี่ยอยากรู้ว่าตอนนั้นเนี่ยจริงๆองค์ประกอบอะไรที่ทำให้มันเกิดเรื่องนั้นขึ้นได้แล้วตอนนี้เราเริ่มพูดถึงไทยเวฟมากขึ้นเนี่ยคิดว่าเราต้องมีองค์ประกอบอะไรที่จะทำให้มันไปได้ไกลมากครับใช่ครับในประเด็นเรื่องของเครือ K-Wave อะครับถ้าเราลองสังเกตนะครับย้อนกลับไปเนี่ยเราเห็นเลยว่า K-Wave ที่มันดังแล้วดังต่อเนื่องจนถึงตอนเนี้ยคือ1คือมีความเกี่ยวข้องกับตัวเราถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่ที่เกาหลีนะครับแต่เรารู้สึกได้เลยว่ามันมีสิ่งอะไรบางอย่างที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราได้นะครับอย่างเช่นเราโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับเรากลายเป็นว่าเราก็นะครับอยากไปเที่ยวเกาหลีเราก็นะครับอยากจะนะครับซื้อของนะครับเกาหลีนะครับมาม่าเกาหลีนะครับรสเผ็ดอะไรต่างๆนานานะครับผมซึ่งแล้วเขาทำยังไงเพราะเขาทำให้ในส่วนของนะครับวิถีประจำวันของคนเกาหลีเองหรือนะครับ value นะครับของความเป็นเกาหลีเนี่ยนะครับสามารถส่งออกมาได้และของไทยเราเองในตอนนี้ก็กำลังจะเป็นเช่นนั้นนะครับถ้าเราดูนะครับไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ในตอนนี้เนี่ยเอาง่ายๆครับอย่างเช่นนะครับหลานมานะครับที่นะครับดังต่อเนื่องเลยนะครับมาถึงนะครับเรื่องใหม่นะจดหมายอาม่านะครับซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับจีนแต้จิ๋วเนาะนะครับแต่ก็มีความเกี่ยวเนื่องกันมี value อะไรมี value ของความเป็นคนจีนนะครับพ้นทะเลซึ่งสิ่งนี้ครับมันก็เป็นวิถีชีวิตของในเมืองไทยเราผมขออนุญาตเรียกว่ารับไทยแวลูแล้วเราจะทำยังไงให้เรานะครับสามารถนะไปต่อได้อย่างต่อเนื่องนะครับคือว่าเราต้องดูครับว่าไทยแวลูของเรานะครับจะไปนะครับจับอะไรนะครับได้กับสิ่งที่คนต่างประเทศเขาอยากจะดูทำไมคนพูดคำว่านับคนต่างประเทศเพราะถ้าเรามองแค่นะไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ที่อยู่แค่ในบ้านเรานะก็คงจะไม่ใช่แล้วถูกไหมครับเพราะ K-POP เองแน่นอนเขาก็ต้องทำให้คนบ้านเขาดูก่อนนะแต่แล้วทำยังไงล่ะให้มันสามารถบียอนไปข้างนอกได้นั่นแหละครับคือสิ่งที่ไทยเราต้องทำและกำลังจะเป็นอย่างตอนนี้นะครับแล้วก็
คิดว่าค่อนข้างดีด้วยครับครับก็ดูเหมือนจะว่าต้องเป็นอีโคซิสเต็มของหลายๆอย่างมาประกอบกันนะครับถามคุณฟรีนบ้างครับคุณฟรีนก็เดินทางไปเจอทั้งอินเตอร์แฟนแล้วก็เจอแฟนๆในเมืองไทยด้วยแล้วก็มีโอกาสได้ไปทั้งงานใหญ่ๆงานแฟชั่นรวมถึงไปทำอะไรหลายๆอย่างที่ต่างประเทศด้วยเนี่ยครับกระแสของใช้คำว่าไทยเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้ฟีลรู้สึกว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากๆนะคะพอเวลาที่เราได้ไปเจออินเตอร์แฟนหรือว่าแฟนต่างชาติเนี่ยรู้สึกว่าประเทศไทยที่มีเอนเตอร์เทนเมนต์มันไม่ได้ผลิตเพื่อคนไทยดูอย่างเดียวมันไปทั่วโลกเลยค่ะทั่วโลกที่รวมถึงยุโรปอเมริกาใต้หรือว่าเซาท์อีสต์เอเชียของเราก็เป็นกระแสที่ดีมากๆพอเวลาได้ไปเจออินเตอร์แฟนเขาก็น่ารักมากๆค่ะแบบได้อินเทอร์แอคกันได้พูดคุยกันหรือว่าบางทีที่ฟินเดินทางไปต่างประเทศทุกเดือนก็จะเป็นในการจัดแฟนมีตติ้งแฟนไซน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันเกิดจากเอนเตอร์เทนเมนต์ของเราก่อนก็คือสมมติว่าฟินเล่นซีรีส์เรื่องหนึ่งใช่ไหมคะเขาก็จะอินกับคาแรคเตอร์นั้นมากๆแล้วพอไปถึงแฟนมีตแฟนไซน์ต่างๆเขาก็จะเรียกเราเป็นคาแรคเตอร์นั้นซึ่งฟินมองว่าซีรีส์ไทยมีผลต่อการรับชมของต่างประเทศมากๆใช่ค่ะแล้วก็มันไม่ได้แค่รับชมเพื่อความบันเทิงมันรวมไปถึงสถานที่ในประเทศไทยแล้วก็พวกแฟชั่นต่างๆเงี้ยค่ะมันก็ได้รับการตอบรับที่ดีมากค่ะครับคุณเฟรนครับซีรีส์ของไทยเนี่ยคิดว่าอะไรที่อินเตอร์แฟนชอบคืออย่างซีรีส์เกาหลีเขาจะมีมูดประมาณนึงนะแล้วของเราเนี่ยอะไรที่เป็นสิ่งที่รู้สึกว่าเวลาเจอแฟนๆเขาบอกว่าเขาชอบที่สิ่งที่ซีรีส์นำเสนอครับหนูว่ามันเป็นวัฒนธรรมด้วยแล้วก็โลเคชั่นที่ประเทศไทยไม่เหมือนที่อื่นหนูว่าอันนี้นำเสนอได้ดีมากๆค่ะอย่างยกตัวอย่างเช่นเรื่องล่าสุดที่ฟินเล่นก็เป็นซีรีส์เรื่องปิ่นพักคือตรงนี้เป็น period แบบสมัยที่ใส่ชุดแบบวานิดาอะไรอย่างนั้นนะคะแล้วซึ่งฟิลรู้สึกว่าต่างประเทศเขาให้ความสนใจมากๆเพราะว่าเขาไม่เคยได้เห็นอะไรแบบนี้แล้วก็รวมถึงวัฒนธรรมประเพณีของเราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเป็นอะไรที่นำเสนอแล้วแฟนๆชอบแล้วก็ชื่นชอบด้วยแล้วก็ตัวบทก็มีส่วนค่ะที่จะนำพาเรื่องราวไปแบบ8 ตอน12 ตอน16 ตอนที่เขาจะอินมากๆค่อยๆซึมซับไปแต่ละตัวละครแต่ละโลเคชั่นแต่ละวัฒนธรรมเลยที่เกิดขึ้นอันนี้ฟินว่าประเทศไทยก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่นำเสนอได้ดีมากค่ะถามคุณฟรีต่อเลยละกันเพราะว่าเป็นเรื่องต่อเนื่องกันค่ะได้ยินว่าคุณฟรีเนี่ยไปร่วมงานเมดกาล่าปีที่แล้วใช่ไหมปีที่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เป็นหนึ่งในงานที่ต้องบอกว่าโหเป็นอีเวนต์ระดับโลกเนาะเป็นอีเวนต์ที่คนพูดถึงเยอะมากๆเนี่ยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าเตรียมตัวยังไงบ้างแล้วงานเขาเป็นยังไงบ้างอยากฟังจากคนที่ไปจริงๆอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นตัวแทนของประเทศไทยด้วยไปรู้สึกเป็นยังไงค่ะโอ้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆค่ะอันดับแรกคือดีใจมากแล้วก็มันเรียกว่า proud ได้เลยค่ะเพราะว่าไม่คิดเหมือนกันว่าตัวเองจะเป็นหนึ่งในคนนั้นที่สามารถไปอยู่ตรงจุดนั้นได้จริงๆเพราะว่ามันเป็นงานที่ทุกคนเป็นไอคอนิกอะค่ะทุกคนมี global มีชื่อเสียงมีงานที่เป็นระดับสากลฟินเรียกอย่างนั้นแล้วพอมันเป็นเมดกาล่ามันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเพราะว่าเขามีกฎมีทุกอย่างเลยที่เข้าถึงยากแล้วพอได้ไปอยู่ตรงนั้นจริงๆก็เหมือนฝันเลยค่ะ ซึ่งพอไปถึงมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆเหมือนเราได้ไปอยู่ในบรรยากาศที่โอ้คนนี้เราเคยเห็นในโซเชียลเราเคยเห็นในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือการวางตัวการที่จะก่อนที่จะไปตรงนั้นก็ต้องทำงานกับทีมเยอะมากๆอย่างฟีนถูกรับเชิญไปในฐานะแบรนด์แอมบาสเดอร์ของ Valentino ใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณทาง Valentino มากๆที่ให้เกียรติฟินได้ไปอยู่ตรงนั้นค่ะก็ต้องทำงานร่วมกันกับทีมหลังบ้านของฟินเองก็มีทั้งเมเนเจอร์ทีมอาร์ติสต์หรือว่าทีมเมคอัพand hair stylist ทุกอย่างเลยค่ะรวมถึงกับบวกกับทีม Valentino ด้วยว่าเราจะทำ total look ยังไงเราจะจัดการไปครั้งนี้ด้วยลุคแบบไหนอะไรเงี้ยค่ะก็คือหลังบ้านก็จะมีการเลือกแล้วคือชุดก็จะเป็นคอสตอมจากมิสเกเล่ค่ะคือเป็นดีไซเนอร์ของแบรนด์ก็จะมีชุดให้เลือกว่าโอเค5 ชุดสุดท้ายเราจะไปยังไงต่อก็ไปพิกกันที่อเมริกาค่ะตอนนั้นแล้วก็ไปถึงงานก็สนุกมากค่ะคือภายในงานก็มันจะมีกฎอันนึงที่เขาห้ามถ่ายรูปค่ะในงานก็ถือว่าทุกคนก็ respect การไปถึงงานแล้วก็เหมือนได้ interact กับทุกคนจริงๆไม่ได้แบบว่าเพื่อโซเชียลมีเดียอะไรตรงนั้นค่ะครับ
ก็งานเมดกาล่าก็เป็นงานการกุศลของคนในวงการบันเทิงระดับโลกที่จัดขึ้นทุกปีที่นิวยอร์กใช่ไหมครับจัดที่เดิมทุกปีแล้วก็เป็นงานที่มีต้องบอกว่าเป็น A-lister ทั่วโลกไปนะฮะแล้วก็เราก็จะเห็นแฟชั่นชุดอะไรที่แบบว่าเป็นภาพ snap ออกมาให้เราได้ดูเสมอจากงานเมดกาล่าก็โอ้โหน่าจะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับมากๆค่ะครับเขาถามอาจารย์ปอบ้างครับว่าเวลาเราพูดถึงอุตสาหกรรมเราพูดคำว่าไทยเอนเตอร์เทนเมนต์คนจะนึกถึงพวกซีรีส์นะครับคนจะนึกถึงงานอีเวนต์คนจะนึกถึงดารานักแสดงอะไรอย่างเงี้ยเพลงแต่จริงๆมันไม่ได้มีแค่นั้นถูกไหมฮะมันส่งผลต่อภาคธุรกิจอื่นยังไงบ้างครับอาจารย์คือจริงๆต้องกล่าวแบบนี้ครับว่าไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ในปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับมันกลายเป็นเหมือนนะครับไฟนะครับที่จุดประกายให้ตอนนี้นะครับเป็นแรงกระเพื่อมนะครับไปหลายภาคส่วนอย่างมากนะครับอย่างเช่นนะครับเมื่อกี้ที่นะครับคือคุณฟรีมนะครับได้นะครับพูดมาแล้วเนาะว่าจากนะครับบันเทิงเนี่ยทำให้นะครับส่งผลต่อโลเคชั่นนะครับพวกการท่องเที่ยวนะครับรวมถึงนะครับเกี่ยวกับโปรดักต์อื่นแล้วผมขอยกตัวอย่างแล้วกันนะครับเช่นหนังในเมืองไทยนะไปดังในเมืองจีนคนจีนเห็นนะครับอยากมาตามรอยนะครับอย่างเช่นเขื่อนหลานมานะครับทำให้นะครับเดินทางมาที่เมืองไทยนะครับไปตลาดภูนะครับจากเดิมเลยเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูในคนจีนเนี่ยเขาจะไม่ค่อยรู้จักหรอกนะครับว่าตลาดภูอยู่ที่ไหนนะครับคือพูดง่ายๆว่าอยู่เขื่อนนอกสายตาคือตอนนี้ลองไปเดินดูได้ครับมีคนจีนมาเดินดูกินอาหารต่างๆนะครับกินเขือกุ้ยช่ายนะครับไปถ่ายรูปริมน้ำนะครับมีนะครับภาพที่มันเป็นแลนด์มาร์คนะใหม่ๆเกิดขึ้นและก็ไม่ใช่แค่นั้นอีกครับมันเลยครับคือมันทำให้เกิดอีโคโนมีขึ้นมาใหม่ครับที่เรียกว่าแฟนอีโคโนมีนะครับหรือแฟนดอมซึ่งอันนี้นะครับคืออะไรคือครับเขื่อยกตัวอย่างเช่นนะครับอย่างเช่นนะครับเขื่อน้องฟิล์มเนี่ยนะครับได้นะไปร่วมงานกับแบรนด์ในเมืองจีนนะครับอย่างเช่นเขื่อโจไต้ฟุกนะครับมันก็เลยทำให้คนจีนนะมีการตามต่อเพราะนะครับต่อยอดนะครับจากคำว่าแค่นับ value มาเป็น emotion อันนี้คือถ้าเรามองใน value ในสมัยก่อนอาจจะมองแค่ตัวเงินอาจจะมองแค่ว่านะครับได้อะไรแต่ตอนนี้คนจีนเริ่มมองว่าแล้วนับส่งผลต่อนะจิตใจยังไงนะครับเป็นในด้านของ emotion นะ value ซึ่งอันนี้นะครับก็ขับเคลื่อนได้ดีมากส่วนอันนึงครับเราอาจจะไม่รู้เลยคือคนต่างชาตินับมาเมืองไทยเพื่อมาเรียนรู้นะภาษาด้วยอันนี้คือเรื่องจริงนะครับอย่างเช่นเขื่อคนจีนเองเนี่ยเริ่มเดินทางมาเรียนที่เมืองไทยเรานะครับทั้งระยะสั้นนะครับแล้วบางคนนะครับอยู่เมืองไทยแล้วรู้สึกว่าชอบอยู่อย่างยาวเลยครับผมก็นะครับมีจุดเริ่มต้นจากการที่ว่าชอบดารานะครับชอบหนังไทยนะชอบอะไรที่เป็นไทยดังนั้นนะครับกล่าวได้เลยว่าคำว่านะครับไทยเอนเตอร์เทนเมนต์เนี่ยคือไม่ได้อยู่แค่ความบันเทิงแล้วนะครับแต่นะครับเป็นสิ่งหนึ่งที่นับเป็นเหมือนคือหน้าต่างที่เป็นแรงกระเพื่อมแล้วให้คนอื่นเปิดรับเมืองไทยเราได้มากขึ้นครับครับเพราะจริงๆมันก็ไปทั้งอุตสาหกรรมแฟชั่นอาหารได้หมดเลยครับเครื่องสำอางอะไร beauty product อะไรเยอะแยะมากมายถูกต้องครับใช่ไหมครับรวมถึงจริงๆอาจจะเป็น culture อื่นๆที่มันซ่อนอยู่อีกเลเยอร์นึงด้วยนะฮะน่าสนใจมากจริงๆผมคิดว่าสถานที่นี่ก็เป็นอันหนึ่งที่ดีเหมือนกันนะเพราะว่าพอมีคนไปเริ่มไปที่ไหนสักแห่งหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็กลายเป็นจุดท่องเที่ยวใหม่ไปเลยถูกต้องครับใช่ไหมครับเหมือนกับบางทีเราก็บางคนก็จะไปตามรอยซีรีส์ดังของประเทศอื่นก็มีของไทยเราก็มีเช่นกันนะฮะแล้วก็จริงๆอาหารไทยเองก็ค่อนข้างจะเป็นชื่อเสียงอยู่แล้วพอบวกกับเรียกว่าเป็น entertainment บวกเข้าไปเนี่ยก็ยิ่งช่วยให้ผลักดันมากขึ้นแต่ก่อนเวลาดูซีรีส์เกาหลีจะรู้สึกว่าเขามีฉากกินข้าวบ่อยมากเลยเราเพิ่งรู้ทีหลังว่าเขาตั้งใจเขากินข้าวบ่อยมากเลยเราก็แบบทำไมกินข้าวบ่อยจังเขาตั้งใจแล้วก็พอไปดูจริงๆเขาจะเห็นว่ามันจะมี product อยู่ในนั้นนะเสมอเลยเพียงนิดแบบเนียนๆที่เราไม่รู้เดี๋ยวนี้ของเมืองไทยก็มีเหมือนกันนะฮะทีนี้ถามคุณฟรีนบ้างครับในมุมมองของอาชีพของเราที่เป็นอาชีพนักแสดงเนี่ยคิดว่าบทบาทของนักแสดงเนี่ยทำให้เป็นเหมือนกับเป็นประตูให้คนรู้จักเมืองไทยมากขึ้นยังไงบ้างครับเหมือนที่ฟินบอกว่าเวลาที่เราเป็นนักแสดงเราก็ต้องถ่ายทอดบทบาทที่เราได้รับซึ่งก่อนที่เราจะได้รับเนี่ยมันก็จะต้องมีบทที่ดีโปรดักชันที่ดีแล้วก็รวมถึงเอนเตอร์เทนเมนต์ที่เรากำลังจะสร้างเป็นไปในทางไหนมากกว่าแล้วพอเป็นวัฒนธรรมเป็นโลเคชันเป็นสถานที่หรือว่าเป็นอย่างเรื่องอาหารอย่างเงี้ยค่ะก็มีส่วนมากๆในการที่เราจะต้องถ่ายทอดเข้าไปด้วยอย่างเรื่องล่าสุดที่ฟินบอกปิ่นพักอย่างเงี้ยฟินก็มีขนมไทยมีแบบช่อม่วงมีอะไรคือมีการถ่ายทำเลยแบบว่าวิธีการทำเป็นยังไงแกงอันนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
ยอมรับว่าตัวฟินเองอะเป็นคนไทยก็ยังไม่ได้รู้วิธีการทำ ด้วยซ้ำค่ะแล้วพอได้ทำอันเนี้ยจริงๆแล้วคนต่างชาติหรือว่าอย่างที่อาจารย์ปอบอกว่าคนจีนเขาก็สนใจในการที่จะแบบมาดูมาเห็นมาทานมาเห็นจริงๆว่ามันคืออะไรเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ถ่ายทอดผ่านเอนเตอร์เทนเมนต์ตรงเนี้ยแล้วมันก็จะทำให้เกิดเศรษฐกิจที่ดีขึ้นสำหรับฟินมองว่าอย่างนั้นเพราะว่าอย่างแฟนคลับฟินเขาก็สนใจที่จะอยากลองชิมอยากลองมาแล้วก็อย่างเรื่องภาษาเนี่ยก็มีส่วนมากๆนะคะเพราะว่าแฟนคลับฟินเขาก็ตั้งใจเรียนภาษาเพื่อที่จะอินเทอร์แอคกับเราจริงๆแล้วพออย่างสมมติฟินเดินทางไปต่างประเทศแฟนไซน์แฟนมีตเราก็จะเห็นภาษาไทยเยอะมากอย่างบางทีมีครั้งนึงฟินจำได้ว่าไปเมดกาล่าไปแฟชั่นวีคอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เขาพูดภาษาไทยกับเราเลยอ่ะหนูก็เลยแบบว่าทำไมยูพูดภาษาไทยได้ยังไงอะไรเงี้ยเขาก็บอกเขาเรียนเพื่อที่อยากจะสื่อสารกับเราอยากเข้าใจว่าเราพูดอะไรเงี้ยค่ะซึ่งฟินมองว่ากระแสตอบรับจากเอนเตอร์เทนเมนต์ทั้งหมดอ่ะมันกระจายสู่ทั่วโลกได้แบบอย่างดีเยี่ยมมากๆซึ่งมันไม่ใช่แค่เราดูเพื่อมีความสุขอย่างเดียวแล้วเราสามารถส่งต่อไปสู่ธุรกิจต่างๆได้อย่างแบบหลากหลายเลยค่ะตอนนี้ครับถามต่อเรื่องการเป็นนักแสดงเนี่ยอะไรยากสุดโว้สิ่งที่ยากที่สุดสำหรับหนูคือการแสดงที่ไม่เหมือนแสดงอยู่ให้คือก็ต้องดูแล้วเป็นธรรมชาติใช่ไหมแปลว่าเราจะต้องเป็นบทบาทของตัวละครนั้นใช่ค่ะมันไม่ใช่แค่จำบทแล้วเราพูดอย่างเดียวอะสิ่งที่ยากที่สุดก็สำหรับฟีนนะคะแต่ว่าแบบไม่รู้ว่าคนอื่นแบบยากแตกต่างกันยังไงแต่สำหรับหนูคือการที่ทำให้คนดูอันนี้แสดงหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้แสดงอะไรเงี้ยแต่จริงๆมันคือความธรรมชาติที่ออกมาจากความเข้าใจของตัวละครนั้นๆเพราะว่าแต่ละตัวละครเราเหมือนเราต้องเข้าไปเป็นเขาใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่าแต่ละบทบาทที่เราได้รับอ่ะมันจะไม่เหมือนกันเลยค่ะคือทุกคนทุกตัวละครดีกว่าเขาจะมีแบ็คกราวด์มีอาชีพหรือว่ามีความอยากได้หรือว่าเหตุผลของตัวเองอ่ะต่างกันซึ่งเราก็ต้องทำความเข้าใจใหม่แล้วก็เป็นเขาใหม่เป็นยังไงให้คนดูรู้สึกว่าเราเป็นคนนั้นจริงๆอันเนี้ยยากมากๆค่ะแล้ว imagine ว่าถ้าเกิดว่าบางเรื่องเราต้องเล่นอย่างละคร period อย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องจินตนาการว่าเราอยู่ในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ต หรือว่ายุคแบบ100 ปีที่แล้วอย่างเงี้ยใช่ไหมคะซึ่งบริบทของโลกหรือว่าเมืองไทยตอนนี้ก็คือไม่ได้เหมือนตอนนี้สิ่งที่เรามีชุดความรู้อยู่ตอนนี้ก็คือต้องลืมไปใช่ไหมเราก็ต้องมาใหม่ต้องมาเรียนทำเข้าใจบทใหม่ก็เรียนรู้ใหม่หมดเลยค่ะว่าแบบแต่ก่อนเขาใช้ภาษาอะไรแล้วเหตุผลของการทำสิ่งนี้คือทำไมต้องเป็นแบบนี้หรออะไรเงี้ยค่ะอย่างตัวละครที่ฟินได้รับคือเขาชื่อหญิงปิ่นในปิ่นพักใช่ไหมคะเขาจะต้องเชื่อฟังคุณอามากๆเพราะว่าเขาต้องเป็นแม่บ้านแม่เรือนแบบเรียบร้อยเหมือนผ้าพับไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ต้องเชื่อจริงๆว่าตอนนั้นน่ะเขาเป็นอย่างนั้นจริงๆซึ่งปกติปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้แบบไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงๆก็ต้องทำความเข้าใจแล้วเชื่อชุดความคิดนั้นแบบอย่าง 100% เราถึงจะเอาเขาออกมาได้อย่างเต็มร้อยอะค่ะครับโอ้ก็เป็นจริงๆยากเหมือนกันนะเป็นสิ่งที่ต้องฝึกยากมากค่ะใช่อย่างเรื่องล่าสุดฟินเล่นเป็นแม่มดฟินก็ต้องเชื่อว่าฟินมีแมจิกมีแบบเราสามารถขยับอันนี้ขยับอันนั้นได้แล้วก็เหตุผลของการเป็นแม่มดทำไมเขาถึงเชื่อแบบนั้นทำไมเขาถึงสามารถทำอะไรที่มันเราไม่เคยเห็นไม่เคยพบมาก่อนก็ต้องเชื่อแล้วก็แสดงออกมาให้ได้เป็นเขาอย่างธรรมชาติที่สุดค่ะครับเนี่ยเขาถึงบอกว่าจริงๆอาชีพนักแสดงเนี่ยจริงๆเป็นอาชีพที่ยากมากอาชีพนึงใช่ต้องสวมบทบาทนั้นให้ได้จริงๆแล้วก็บางบทก็คือยากมากบางบทก็คือยากมากแล้วเคยแบบว่าเข้าไปอยู่ในบทบาทนั้นเสร็จแล้วเหมือนพอจบแล้วอะคัดแล้วมันเหมือนออกมาไม่ได้มีค่ะเรื่องที่ยากมากๆก็คงเป็นเรื่องของดราม่าที่เราเข้าไปจนเราร้องไห้ไม่หยุดอะมันมีวันนึงที่หนูต้องเล่นดราม่า3 วันติดกันวันสุดท้ายเนี่ย acting coach เขาก็บอกเลยว่าแบบฟินต้องอนุญาตให้เขารู้สึกแล้วนะเพราะว่าร่างกายฟินอะไม่ไหวแล้วที่จะร้องไห้แล้วฟินก็ไม่รู้สึกกับเขาแล้วว่าแบบทำไมเขาต้องร้องไห้เยอะขนาดนี้เหมือนเราต่อต้านการร้องไห้แล้วค่ะเราก็เลยต้องทำความเข้าใจใหม่ว่าเขาร้องไห้เพราะอะไรถึงแสดงออกมาได้เพราะไม่งั้นร่างกายฟินแบบโอ๊ยเรื่องแค่นี้เองเขาจะร้องไห้ทำไมคะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่จริงๆตัวละครนั้นเขารู้สึกมากกว่าเราเยอะมากกว่านั้นเยอะอะไรเงี้ยก็ต้องอนุญาตให้เขาเป็นในสิ่งที่เขาอยากเป็นซึ่งก็
ยากสำหรับฟินแต่ก็ผ่านมาได้ค่ะเป็นกำลังใจให้นะครับ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ฟังดูยากจริงๆนะครับกลับมาถามอาจารย์นิดนึงครับว่าเราเห็นแล้วล่ะว่าตอนนี้กระแสเนี้ยเรื่อง Thai Entertainment และองค์คาพยพนี่จุดติดละนะฮะเราก็ไปในหลายประเทศแล้วก็ไม่ใช่แค่ประเทศใกล้ๆด้วยนะฮะถ้าไปอย่างอเมริกาใต้เนี่ยก็มีฐานแฟนคลับเยอะมากมีคนอเมริกาใต้ชอบดูเยอะมากนะฮะแล้วก็มีอีกหลายๆที่เลยเนี่ยแต่คำถามคือว่าเราจะทำยังไงให้มันอยู่ยั่งยืนได้แล้วก็ขยายไปใหญ่กว่านี้ได้อาจจะเป็นระดับที่แบบใหญ่เหมือนที่เกาหลีเคยทำได้หรืออาจจะยิ่งกว่านั้นอีกเนี่ยนะครับเราจะทำอย่างนั้นองค์ประกอบในการที่จะทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจะต้องมีอะไรบ้างครับคือในมุมผมนะครับผมมองว่าในตอนเนี้ยเราอยู่ในโมเมนตัมที่ดีมากนะครับแน่นอนว่าในตอนนี้เราเริ่มขยายนะครับจากคำว่านะครับ regional market นะครับก็คือเราไปแค่นับตลาดเพื่อนบ้านนะครับประเทศในอาเซียนนะครับแต่ตอนนี้เราสามารถพูดเต็มปากว่าเรากำลังไปนะครับเครือ global market นะครับอย่างเช่นนะครับเรานับเข้าไปเจาะตลาดจีนได้แล้วนะครับจีนเนี่ยนะก็ถือว่าเป็นตลาดหนึ่งนะครับที่เป็น global นะครับหรือว่าล่าสุดเนี่ยนะครับเราเห็นได้เลยว่าเราได้ข้อมูลนะครับมาจากDITPครับว่าได้นะครับนำเครือหนังไทยนะครับซีรีส์ไทยนะครับหรือบันเทิงไทยเนี่ยเขาไปที่เมืองคานนะครับไปร่วมงานนะครับเครือมาเชียตูฟิล์มนะครับรู้ไหมครับว่าได้เงินมาเท่าไหร่ 1,082 ล้านนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นเม็ดเงินที่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับในตลาด global เนี่ยแหละครับสิ่งที่ผมกำลังบอกคือว่าเราอยู่ในโมเมนตัมที่ดีนะครับแต่เราทำยังไงถึงจะยั่งยืนเราต้องทำให้ทั้งนะครับ ecosystem อยู่กันได้ทั้งหมดนั่นคือหมายความว่าเราอย่าไปดูแค่ว่าเราให้ความสำคัญแค่นะครับเขื่อนนักแสดงนะครับหรือว่าเราให้ความสำคัญแค่นะครับเขื่อนโปรดักชันนะครับหรือคนเขียนบทนะครับหรือเราอย่าไปนะครับยึดติดว่าเราทำแนวนี้แล้วขายได้ก็ต้องเป็นแนวนี้นะไปตลอดเลยอย่าคิดแบบนั้นนะครับแต่เราต้องขายนะความเป็นไทยคือจริงแล้วเนี่ยนะครับความเป็นไทยในมุมมองคนต่างประเทศคือมีความหลากหลายอย่างมากครับมีหลายมิติมากนะครับแล้วพร้อมที่จะมีอะไรนะครับใหม่ๆที่จะเซอร์ไพรส์เขาตลอดดังนั้นเนี่ยนะครับ1คือเราต้องเน้นนะครับความหลากหลายนะครับ2อย่าหยุดนิ่งนะแต่หลายคนก็อาจจะสงสัยว่าถ้าเรานะเข้ากับเทรนด์อย่างเดียวแล้วเราจะวิ่งตามเทรนด์อย่างเดียวหรอนะเหนื่อยแย่เลยนะครับเราก็ต้องดูด้วยว่าแล้วเราเนี่ยมีอะไรที่เหมาะกับเทรนด์นั้นเราก็เลือกตรงนั้นแล้วก็ต่อยอดไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นในตอนนี้นะครับทำไมนะครับ DITP นะครับกระทรวงพาณิชย์นะครับถึงหันมาส่งเสริมนะบอยเลิฟนะเกิร์ลเลิฟนะเพราะว่าก็นับเป็นอันหนึ่งที่ต่างประเทศเขามองคนเริ่มเลยถูกต้องเขามองว่าเราเนี่ยมีนะจุดเด่นตรงนี้แล้วสิ่งที่ทำต่อไปคืออะไรก็ขยายไปสู่อีโคซิสเต็มอื่นนะครับอย่างเช่นเริ่มมีนะโปรดักต์ที่เกี่ยวข้องนะครับการท่องเที่ยวที่เกี่ยวข้องนะครับมีในเรื่องของนะครับที่เกี่ยวข้องกับ education ก็มีนะอย่างที่ได้กล่าวไปว่าเริ่มมาเรียนภาษานะครับเริ่มอยากที่จะเรียนรู้อะไรที่มันเกี่ยวข้องดังนั้นเนี่ยเราต้องทำให้มันเป็นอีโคซิสเต็มให้ได้ครับแล้วก็ต้องมีการเครือส่งเสริมในเครือทุกระดับผมมองอย่างตอนนี้ครับว่าจริงแล้วเรามีคนไทยที่พร้อมจะไปต่างประเทศเยอะมากนะครับและในยุคปัจจุบันนี้นะเป็นยุคดิจิตอลดังนั้นเนี่ยคือมันไม่อยู่แค่ว่าคุณจะต้องนะครับเป็นคนที่มีชื่อเสียงมาก่อนหรือต้องมีเงินทุนในตอนนี้กลายเป็นว่าเราอาจจะลองทำคอนเทนต์ในโลกดิจิตอลก่อนอันเนี้ยผมว่าเป็นคือจุดที่เราสามารถทำได้แล้วผู้ที่นับเกี่ยวข้องก็ควรจะส่งเสริมในจุดนี้เนี่ยครับในมุมมองของผมถามอาจารย์เพิ่มเติมนิดนึงครับว่าผู้ประกอบการไทยตอนนี้อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำที่มากับเรื่องนี้นะฮะที่อยู่ในองค์คาพยพของเรื่องThai Entertainmentเนี่ยครับโอเคครับผมขอแยกเป็นนับ2ส่วนก่อนแล้วกันครับนับ1นะครับผู้ประกอบการนะครับสายคอนเทนต์แล้วกันนะครับซึ่งก็รวมเกี่ยวกับนับสายบันเทิงนะครับเมืองไทยนี่มีเยอะมากอย่าทำตามกันอย่าทำตามกันอันนี้คือข้อแรกเลยครับอย่าทำตามกันนะเพราะอะไรแล้วเพราะว่าถ้านะครับมันทำตามนะครับจนมันแมสแล้วมันเกลอแล้วถ้าคุณเน้นคือว่านะเป็นอย่างนี้เราขายได้แล้วสุดท้ายแล้วคุณจะไม่เหลืออะไรเลย2ควรจะมองหานะครับ value ของตัวเองจริงๆและอีกกลุ่มหนึ่งครับนะครับกลุ่มผู้ประกอบการนะครับสายอื่นนะครับอย่างเช่นนะท่องเที่ยวนะครับอาหารนะครับแฟชั่นนะโปรดักต์อื่นควรที่จะมองครับว่าสามารถที่จะปลั๊กอะไรหรือซัพพอร์ตอะไรนะครับกับวงการบันเทิงได้นะครับอย่างตัวอย่างเช่นนะครับทัวริซึมเราสามารถที่จะมองนะครับเป็นแบบระยะสั้นนะครับกลางยาวได้เลยนะครับคือยกตัวอย่างเช่นเรากำลังจะมีนะครับซีรีส์ที่เป็นพีเรียดเราสามารถมองข้ามช็อตได้เลยว่าถ้าเรื่องนี้นะครับดัง
จะเกิดอะไรขึ้นที่ไหนบ้างเราสามารถที่จะซีดนะครับหว่านเมล็ดเพื่อให้นะครับเกิดการท่องเที่ยวตรงนั้นรอได้เลยเราต้องสร้างอินฟราสตรัคเจอร์ให้เข้ากันอย่างยกตัวอย่างเช่นนะครับย้อนกลับไปนะบุพเพสันนิวาสนะทำให้นะอยุธยานะหรือว่าต้าเฉิงนะในเมืองจีนเนี่ยคือดังมากๆเลยนะแล้วคนจีนก็หานะครับก็เดินทางมาตามรอยนะแต่ปัญหาหนึ่งคือการขนส่งและ transportation อาจจะยังไม่ได้รองรับมากนักในการเดินทางที่ไปต่างจังหวัดดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเราใช้โอกาสนี้แหละครับในไทย entertainment เนี่ยในการที่จะทำให้มีอินฟราสตรัคเจอร์หรืออีโคซิสเต็มที่ไปด้วยกันได้แล้วคำสำคัญเลยว่าผู้ประกอบการคือไม่ใช่ว่าจะมองแค่การลอกเลียนแบบแต่มองหา value ของเราให้เจอครับครับผมขออนุญาตถามอีกนิดนึงครับว่าบทบาทของ DITP ในเรื่องนี้เนี่ย DITP มองภาพเรื่องนี้ยังไงบ้างครับคือต้องบอกอย่างนี้ครับว่า DITP เนี่ยนะครับคือได้มีหลายโครงการนะครับที่คือส่งเสริมนะผู้ประกอบการนับมาอย่างยาวนานนะครับอย่างเช่นนะครับตั้งแต่นะครับเกี่ยวข้องกับพวก product นะครับผมในการนำเสนอในต่างประเทศนะครับ local นะแบรนด์ต่างๆแล้วพอมาถึงยุคนะครับไทย entertainment นะครับก็มีการนะครับนำนะผู้ประกอบการไทยทางด้านคอนเทนต์นะครับทางด้าน entertainment อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปยังตลาดต่างประเทศนะครับช่วยผู้ประกอบการนะครับในการที่ว่านะครับจะไปตลาดต่างประเทศเพื่ออย่างไรแล้วเพราะบางทีนะครับเราอาจจะเก่งในประเทศเนาะนะครับแต่ต่างประเทศเราอาจจะ blank นะครับอย่างเช่นนะครับเราจะไปจีนเราอาจจะไม่รู้ว่านะครับคนจีนเขาชอบอะไรนะครับคนจีนเขาคุยกันยังไงนะครับการนะครับต่อรองยังไงนะครับหรือว่าไปโตเกียวนะครับจะเอาอะไรไปขายดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่ง DITP เขาก็ช่วยตรงนี้นะมีหลายโครงการอย่างมากนับรวมถึงนะครับอย่างที่ผมเล่าไปแล้วนะครับที่เมืองคานนะครับก็เพิ่งพาไปนะครับแล้วก็ได้นะครับเผื่อเม็ดเงินกลับมาค่อนข้างมากรวมถึงอเมริกาใต้นะครับพูดได้ว่าตอนนี้ DITP เขามีโครงการที่พาผู้ประกอบการไทยเราไปทั่วโลกเลยครับตัวอย่างเช่นนะครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะไม่ได้อยู่ในนับสายคอนเทนต์นะครับแต่คุณเป็นนักผู้ประกอบการนับเจ้าของเกือบโปรดักต์นับฐานที่อะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าคุณได้มาเชื่อมนะครับในนะครับภาพยนตร์นะครับในเครือซีรีส์ก็เป็นโอกาสที่ว่าเวลาที่คนนับต่างประเทศเขาได้เห็นแล้วเขาก็สามารถที่จะมองหานะครับในประเทศเขาได้ด้วยเพราะต้องบอกแบบนี้ครับว่าอย่างคำว่าอีโคซิสเต็มที่ผมบอกเนี่ยคืออีโคซิสเต็มรวมครับอย่างเช่นคุณรู้จักแล้วคุณมีการรับรู้แล้วทางภาครัฐก็สามารถที่จะส่งเสริมว่าและรับรู้แล้วหาซื้อได้ที่ไหนในตอนนี้นะครับมีในเวนี้เลยที่ว่าทาง DITP เนี่ยก็มีการส่งเสริมให้ผู้ประกอบการออกไปต่างประเทศได้ด้วยอย่างพวกเครือแบรนด์ต่างๆเวลาเห็นแล้วอย่างผมจะขอยกตัวอย่างจีนแล้วกันอย่างในตอนนี้เวลาคนจีนเขาเห็นนะครับสินค้าไทยเขาเห็นจากไหนเขาเห็นจากในซีรีส์นะครับในภาพยนตร์แน่นอนเขามาตามรอยเขามาเที่ยวนับแต่ว่าถ้าเขาอยู่ที่เมืองจีนล่ะเขาจะซื้อนะครับจากไหนก็แน่นอนถ้าเขาสามารถหาซื้อได้ในที่เมืองจีนนะครับอย่างเช่นนะตอนนี้มีนะครับเครือทีมอร์ Global นะครับซึ่งนะครับ DITP นะครับก็สามารถที่จะส่งเสริมนะครับเพื่อสินค้าไทยเราไปอยู่ตรงนั้นได้อะไรแบบนี้เป็นต้นครับเลยอยากให้มองเป็นอีโคซิสเต็มและอย่างที่บอกครับว่าโชคดีมากในตอนนี้ที่เรามีเพื่อนหน่วยงานภาครัฐที่ช่วยส่งเสริมอยู่แล้วด้วยครับจริงครับบางทีเราเห็นสินค้าในซีรีส์หรือในภาพยนตร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเราก็เอามาซื้อมาเมืองไทยก็ซื้อได้แต่บางทีเราอยู่ที่นู่นเราก็ซื้อได้เหมือนกันเพราะว่าปัจจุบันนี้เราก็ส่งสินค้าไปขายทั่วโลกอยู่แล้วนะครับก็เป็นโอกาสสำคัญของผู้ประกอบการไทยนะครับขออนุญาตถามคุณฟรีนบ้างครับในฐานะที่วันนี้เราเป็นหนึ่งในต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนจะเรียกว่าเป็นเศรษฐกิจภาคใหม่ของเมืองไทยก็ได้ที่เป็นความหวังอย่างสูงมากเลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเศรษฐกิจเก่าๆของเราหลายอันมันก็หมดอายุไปบ้างนะฮะอันนี้ก็เป็นเรื่องใหม่ที่มาเนี่ยในฐานะที่เราเป็นหนึ่งในกลไกสำคัญในเรื่องนี้เนี่ยรู้สึกยังไงบ้างกดดันไหมครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจะต้องเป็นพาให้เรื่องนี้มันไปสักเซสให้ได้หนูว่าหนูภูมิใจนะคะแล้วก็ภูมิใจใน entertainment ไทยมากๆค่ะรู้สึกว่าอย่างที่บอกว่ามันเป็นเทรนด์ก็จริงแต่ว่าสิ่งที่เราควรคำนึงถึงมากๆคือ quality ที่ดีมันคือแบบคนเราหนูรู้สึกว่าผู้บริโภคอ่ะเขาอยากเสพอะไรที่มันมี quality มีคุณภาพแล้วก็แบบมันน่าดูกว่าเยอะค่ะใช้คำนี้ดีกว่าแล้วทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่กระแสที่จะอยู่กับเราแต่มันคืองานที่มีคุณภาพแล้วก็จริงใจกับคนดูมากๆที่สุดแล้วก็อีกอย่างที่หนูรู้สึกว่าคนไทยไม่แพ้จริงๆก็คือ quality นี่แหละที่เราจะสามารถแบบอยู่ยั่งยืนแล้วมันก็มีความหมายมากๆกับประเทศไทยหนูรู้สึกว่าภูมิใจมากๆค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งหนูยังรู้สึกว่าหนูยัง
ตัวจิ๋วเดียวในขณะที่ entertainment ไปได้ไกลขนาดนี้แล้วก็ฟินเชื่อว่าในอนาคตอ่ะเรายังมีอะไรอีกเยอะมากๆที่รอให้คนไทยได้ทำแล้วก็ได้พิสูจน์ความมี quality นี้อยู่อีกเยอะเลยค่ะครับคุณเฟรนคิดว่าอย่าง quality อย่างสมมติว่าเราพูดในอย่างเรื่องของซีรีส์อย่างเงี้ยโอเคบทก็เป็นอันหนึ่งใช่ไหมครับที่เป็นเรื่องสำคัญรู้สึกว่าในอย่างหลังๆวันนี้บทอะไรเนี่ยมันดีขึ้นไหมครับมีพัฒนาการในซีรีส์ของไทยหนูว่ามีพัฒนาการอยู่แล้วค่ะเพราะอย่างที่อาจารย์ปอบอกว่าเขาสอดแทรกอะไรเข้ามาในซีรีส์ค่อนข้างเยอะอย่างยกตัวอย่างเรื่องล่าสุดที่ฟินเล่นก็คือเสน่หาวาโยกับน้องเบกกี้ตัวเนี้ยคือเขาใส่ความเป็นไทยค่อนข้างสูงเพราะว่าอย่างในเรื่องอ่ะคือเจ้าหญิงเนี่ยต้องเข้ามาในประเทศไทยแล้วเขาก็พาเจ้าหญิงไปดูวัดไปทานอาหารหรือไปอะไรเงี้ยซึ่งฟินมองว่ามันเป็นเสี้ยวเล็กๆที่เราได้เห็นประเทศไทยแต่มัน impact มากค่ะคือคนชมตรงนี้เยอะมากว่าแบบโอเคถึงมันจะเป็นแค่ไม่กี่นาทีคนก็อยากเข้ามาชมสิ่งนี้ที่ประเทศไทยหนูก็เลยรู้สึกว่าตรงนี้ value มันค่อนข้าง impact มากๆแล้วก็รู้สึกภูมิใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในตรงนี้เพราะว่า entertainment มันสามารถใส่อะไรเข้ามาได้อีกเยอะเลยค่ะแบบบทที่ดีขึ้นโปรดักชันที่ดีขึ้นหรือว่าการถ่ายทำที่มันค่อนข้างที่จะแอดวานซ์มากขึ้นใช่โอ้มันก็มีทั้งนักแสดงด้วยตัวนักแสดงเองด้วยบทด้วยโปรดักชันก็เป็นอีกเรื่องนึงใช่ไหมแสงสีเสียงใช่แล้วก็หลายอย่างการตัดต่อพ่วงกับ transition น่าสนใจมากๆใน entertainment ตอนนี้ค่ะต้องบอกว่าจริงๆการภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์เนี่ยถ้าใครเคยไปดูเบื้องหลังก็จะรู้ว่าโอ้โหจริงๆงานมันเยอะมากละเอียดมากๆละเอียดมากๆแล้วก็แบบมีอะไรที่เราคนดูตอนจบเนี่ยอาจจะคิดว่าวิฉากนี้ไม่เห็นมีอะไรเลยใช่ไหมโอ้โหแต่ของจริงนี่แบบว่าถ่ายกันเกือบตายอะไรเงี้ยนะใช่ค่ะอย่างแบบล่าสุดที่ฟินถ่ายก็เป็นเรื่องแม่มดแห่งสยามของบอสคาสค่ะของพี่น้องซึ่งกว่าจะได้ซีนนึงอ่ะในการถ่ายทำต้องบอกว่าตั้งแต่ 6 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ1ซีนเนี่ยใช้เวลาไม่ต่ำกว่า1ชั่วโมงมันจะต้องมีหลายฉากที่เราต้องใช้ CG ใช้โปรดักชันใช้กล้องช่วยใช้หลายอย่างมากในการช่วยอย่างค่าสตูค่าเซตงานพี่อาร์ตพี่พ็อปก็ต้องเซตใหม่หมดเลยเพราะว่าเป็น period ต้องอาศัยอยู่ในบ้านต้นไม้แล้วก็ทำการเซตติ้งขึ้นมาหมดเลยซึ่งกว่าจะได้1ซีนก็ใช้เวลาประมาณแบบ 1-2 ชั่วโมงแล้วกล้องที่ใช้ก็ไม่ได้รับแค่มีเดียมช็อตมันต้องมีเต็มตัวมีนู่นมีนี่อะไรอย่างเงี้ยคือมันแยกซีนค่อนข้างเป็นคัดเป็น10-20คัดเลยค่ะกว่าจะได้1ซีนที่เราได้เห็นไม่กี่วินาทีหรือว่า1นาที2นาทีอะไรเงี้ยซึ่งค่อนข้างที่จะละเอียดมากๆค่ะชีวิตของคนทำงานที่อยู่ในกองถ่ายทุกคนเนี่ยต้องบอกว่าโหดนะเพราะว่าคิวคุณฟรินบอกว่า16ชั่วโมง1คิวโหดมากโหดค่ะโหดจริงๆนะฮะแล้วบางทีพวกแบบคนที่ดูไฟอะไรจะต้องกลับทีหลังอีกใช่ค่ะพี่ๆเขาเก่งมากนะคะแบบว่ามาก่อนกับทีหลังอย่างเงี้ยแล้วต้องเริ่มวันใหม่อีกก็ค่อนข้างโหดค่ะเพราะบางทีมันมีคิวต่อวันรุ่งขึ้นก็มีใช่ไหมครับก็เป็นอาชีพที่ไม่ง่ายเลยนะฮะต้องใช้อะไรเยอะแต่ว่าแน่นอนว่าพอคุณภาพของทุกคนมันเพิ่มขึ้นเนี่ยend product ก็ดีขึ้นด้วยใช่พอทุกอย่างมันมารวมตัวกันแล้วมันเป็นหนึ่งผลงานที่คิดว่าทุกคนจะต้องภูมิใจกับสิ่งนี้มากๆค่ะครับสุดท้ายนะครับอยากให้อาจารย์ปอช่วยปิดให้เราหน่อยครับว่าในอุตสาหกรรมทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้เนี่ยจริงๆมันมีอะไรที่มันอยู่ใกล้ตัวผู้ประกอบการมากแต่บางทีเราอาจจะลืมนึกไปไหมหรือว่ามีอะไรที่เราควรจะใช้ประโยชน์จากปรากฏการณ์นี้บ้างครับเสริมจากที่อาจารย์ได้เล่าให้เราฟังเมื่อกี้ไปครับจริงๆสิ่งที่ผมอยากจะเสริมนะครับคือเราอย่ามองแค่ว่า entertainment นะครับแค่บันเทิงอย่างเดียวแต่ entertainment นะครับสามารถนะครับเป็นเกือบทุกสิ่งนะมารวมกันได้นะครับตั้งแต่นะครับคนที่นะครับเขียนบทนะครับอย่างที่น้องฟีนบอกนะครับคนนับจัดแสงนะครับรวมถึงนับคนหาโลเคชั่นนะครับอย่างตอนนี้นะครับต้องบอกว่าอย่างนับต่างประเทศเขามาใช้เมืองไทยเขามาดูโลเคชั่นนะเพื่อทำรายการเพื่อถ่ายอะไรต่างๆดังนั้นเนี่ยมันสามารถที่จะขยายนะครับไปได้นะครับหลายเครื่องมิติมากมายเลยในตอนนี้ดังนั้นเนี่ยอย่าไปยึดติดแค่อย่างใดอย่างหนึ่งและสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้ครับคือแน่นอนว่าเราต้องเน้นเรื่องของคุณภาพและจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของคุณภาพเนี่ยเราควรที่จะมีการที่เรียกว่าเรียนรู้นะครับในตลาดที่เราจะไปเจาะด้วยผม
นับเชื่อเรื่องว่านับวางแผนดีมีชัยไปมากกว่าครึ่งนับหลายคนบอกว่าเนี่ยนับลองทำไปก่อนนับกระแสนี้มานับลองทำไปเดี๋ยวก็จุดติดเองแหละนะครับคือในเรื่องของเครือบังเอิญนะแต่จริงๆแล้วเครือไม่ใช่นะครับอย่างเช่นที่นะครับเครือน้องฟิล์มบอกเนาะนับว่าเวลาการนะครับออกกองทำอะไรต่างๆเนี่ยก็มีการนะครับเตรียมตัวค่อนข้างเยอะมากเลยใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยผู้ประกอบการควรจะให้ความสำคัญกับการวางแผนอย่างเช่นคุณจะไปเจาะตลาดจีนหรือคุณจะไปเจาะตลาดนะครับเครือญี่ปุ่นนะครับหรืออเมริกาใต้คุณต้องเรียนรู้แล้วว่ามันมีอะไรเป็นปัจจัยทำให้เข้าได้และเข้าไม่ได้บ้างนะครับอย่างเช่นผมขออนุญาตนะครับเครือยกเรื่องหนึ่งครับนะครับเรื่องเครือสงครามส่งด่วนน้ำเด็ดฟรีซึ่งนะครับเป็นกระแสมากเลยแล้วถ้าเราเลยเห็นว่าจริงๆแล้วมีการนะครับพูดถึงในจีนด้วยเหมือนกันนะแล้วมีกระแสในจีนอันนึงครับคือว่านับตัวละครน้ำไอซ์พูดภาษาจีนคือดีมากแล้วทำให้รู้สึกว่าเหมือนแบบเขือพูดจีนได้จริงอ่ะซึ่งเขือเบื้องหลังคืออะไรนะครับเขาเรียนนะครับภาษาจีนอย่างจริงจังคือได้โค้ดภาษาจีนมาสอนซึ่งคนนั้นเนี่ยเป็นคนไทยนะเนี่ยคือทำให้เห็นเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราให้ความสำคัญนะครับกับทุกเครือแฟกเตอร์เราจะต่อยอดได้เยอะมากแล้วคนไทยนะครับมีคนที่เก่งมากๆเลยครับผมรับชอบคำหนึ่งนะของน้องฟิล์มนะครับคือเขาเมจิกซึ่งจริงแล้วผมอยากจะบอกว่านะบันเทิงไทยนะครับเป็นสิ่งอะไรที่เรียกเมจิกมากเลยนะในการที่ดึงดูดให้คนนับทั่วโลกหันมามองนะประเทศเล็กๆอย่างเราได้ครับครับโหนี้อินสปายมากนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณทั้งสองท่านมากๆเลยนะครับวันนี้สนุกมากเลยนะครับได้พูดคุยกันได้เห็นหลากหลายมุมมองนะครับแล้วก็ได้เห็นว่าจริงๆนี่คือจังหวะแล้วก็โอกาสทองนะที่ผู้ประกอบการไทยควรจะคว้าไว้เพื่อต่อยอดธุรกิจนะครับแล้วก็กระแสไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนี้เนี่ยได้เปิดประตูบานใหญ่สำหรับหลายธุรกิจไว้ให้เราแล้วนะครับซึ่งความสำเร็จเหล่านี้นะครับล้วนเกิดจากการทำงานหนักของคนที่อยู่เบื้องหน้าอย่างนักแสดงอย่างคุณฟรีนนะครับรวมไปถึงทีมงานเบื้องหลังในทุกๆภาคส่วนที่ช่วยกันผลักดันจนเกิด Impact ทางเศรษฐกิจที่ยิ่งใหญ่แบบนี้ได้นะครับแล้วติดตามกันใน EP ถัดไปได้เลยนะครับอย่าลืมกด subscribe ช่อง Mission to the Moon หรือติดตามโซเชียลมีเดียของ DITPเพื่อไม่ให้พลาดทุกโปรแกรมที่จะช่วยพาธุรกิจไทยออกสู่เวทีโลกในพอดแคสต์ซีรีส์ Think Thailand Mission to the World พาสินค้าไทยไปตลาดโลกแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้านะครับสวัสดีครับ Mission to the Moon. Continue with your mission. The Meeting Book นะครับเป็นสมุดอีกเล่มหนึ่งที่แนะนำให้พกไว้ที่โต๊ะทำงานว่าจริงๆ Meeting Book เนี่ยมันมีข้อดีเพราะว่าเนื้อหาในการประชุมเนี่ยมักจะค่อนข้างเยอะเราลืมเพราะว่าตอนนั้นมันสำคัญขนาดไหนตอนที่เราประชุมแล้วบางทีเราก็ลืมไปเลยใช่ไหมเราก็ไม่ได้ตามแล้วเรื่องมันก็ตกหล่นไปนะครับถ้าเกิดว่าคุณใช้ Meeting Book เล่มนี้อย่างต่อเนื่องเนี่ยนะครับเพราะว่ามันออกแบบมาเพื่อการประชุมโดยเฉพาะเพราะฉะนั้นทุกการ Meeting คุณเนี่ยง่ายขึ้นเป็นระเบียบแล้วก็ productive มากกว่าที่เคยอย่างแน่นอนนะครับ